นี่ไม่ใช่เพื่อเธอแต่เพื่อเขาเธอทำเป็นไม่รู้อะไรเลยกระตุ้นเขาหน่อยมื้อดึกหน่อยไหม กินแพนเค้กไข่จนจะอ้วกอยู่แล้วคุณยังกินลงเหรอช่วยคลายเครียดไงฉันได้ยินวี่เจ๋อเฉิงเขาว่าการผ่าตัดนั่นน่ะยากมากเลยห้ามผิดพลาดเด็ดขาด เวอร์แล้ว แต่ก็ยากอยู่นะ คุณไม่ได้ผ่าตัดมาตั้งหลายปีพอกลับไปผ่าก็เจอเคสโหดคุณจะกดดันมากไหม ทุกเรื่องต้องเริ่มต้นเสมอพอเถอะอย่าคิดมากเลยถ้ากินไข่ไก่จนเบื่อผมจะทำไข่นกกระทาให้นะไม่เอา คุณเอาไปห่างๆฉันหน่อยกินสักชิ้นหนึ่งพอได้นะไม่กินฉันไม่อยากกินนะไม่ทำไมคุณถึงหิวนักล่ะงั้นผมกินเองนะอ๋อฉันกินไข่ไก่นั่นจะอ้วกอยู่แล้วเนี่ยนี่ฉันต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้ไปตลอดเลยเหรอถ้าตัดสินใจแล้วไม่ใช่เหรอ ฉันว่าพี่สาวสินจือพูดถูกอะฉันควรผลักดันเขาจริงๆอะแหละการเดินก้าวแรกออกมาเองน่ะมันยากไม่งั้นก็เหมือนกับการต้มกบในน้ำอุ่นใช้ชีวิตให้ผ่านไปสิงจือเป็นยังไงเขาน่าจะกดดันมากจริงๆทุกคืนกลับมาก็ทำไข่ถ้าเป็นแบบนี้คอเลสเตอรอลของเราได้พุ่งสูงแน่เสี่ยวๆอยากจะฟังเพลงไหมได้ฉันขอดูหน่อยว่ารสนิยมดนตรีของคุณหมอสิงห์เป็นแบบไหน คลิปหนีบเส้นเลือดนี่คืออะไรอ่ะเอ๊ะฉันอยู่ที่นี่ตั้งนานทำไมไม่เคยเห็นของพวกนี้เลยนี่ด้วยข้อมูลการผ่าตัดของแผนกศัลยกรรมทรวงอกแถมเป็นของเมื่อเร็วๆนี้ที่แท้เขาอยากกลับไปผ่าตัดมาตลอดเลยถูกต้องแค่นี้ก็เรียบร้อยเข้าเตาอบ20 นาทีก็เสร็จแล้วโอเคให้ดูแกสิอบอะไรออกมาฮะน่าจะเอาน้ำใส่เข้าไปในเตาอบด้วยไม่มีความรู้ในชีวิตประจำวันเลยยังแกจะแต่งงานยังไงหนูไม่ได้เรียนอบขนมเพื่อแต่งงานนะเฮ้ยแกนี่ปากแข็งจริงๆแกทำเพื่อเสี่ยวสิงไม่ใช่เหรอเพราะครั้งก่อนเขาบอกว่าชอบกินอันนี้ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ทำให้ผู้ชายคนอื่นน่ะแกพูดอะไรฮะพูดอะไรของแกอย่าทำบ้าๆนะที่ขอบอกคนดีๆอย่างเสี่ยวสิงจะไปหาที่ไหนฮะพอเถอะแม่เลิกเดามั่วๆสักทีเถอะนะแค่ให้แม่สอนหนูทำเค้กแต่มาอบรมหนูแทนซะงั้นหนูไม่ใช่เด็กนะได้ไม่ยุ่งแล้วแกอยากทำอะไรก็ทำไม่ยุ่งแล้วไม่เอาละเรื่องบริษัทแกเป็นไงบ้างเอ๊ะแม่ถ้าหนูออกจากบริษัทแล้วมีหนี้ติดตัวอีกแม่จะทำยังไงทำไงเหรอก็ไม่ทำไงจะไม่ได้ให้แกเลี้ยงไม่ใช่หนูแล้วใครล่ะแกพึมพำอะไรแม่พูดถูกแม่มีลูกชายกับสามีแม่ไม่ต้องการหนูหรอกแกดูแกสิพูดจาเป็นไหมมีจิตสำนึกบ้างไหมฉันจะบอกให้เทียบกับแกแล้วเสี่ยวสิงดีมากเลยเสี่ยวสิงเข้าใจคนอื่นเขาเข้าใจความลำบากหลายปีมานี้ของแม่และดูแกสิฮะจะตัดสินใจอะไรเคยปรึกษาแม่บ้างไหมไม่เคยเลยตัดสินใจเองหมดได้งั้นให้เสี่ยวสิงเป็นลูกชายแม่คิดว่าฉันไม่อยากเหรอฉันน่ะอยากมากที่จะให้ลูกฉันเหมือนเสี่ยวสิงมีลูกที่เข้าใจคนอื่นแม่มีเสี่ยวเฉิงแล้วจะเอาลูกชายไปทำไมเยอะแยะล่ะเนี่ยเอาล่ะหนูทำเป็นแล้ววางสายก่อนนะ
สิงจือเนี่ยไม่รู้ว่าเอายาเสน่ห์อะไรให้แม่ฉันกิน ก่อนหน้านี้พวกเราเป็นแพทย์อาสาที่อำเภอหลินคัง เจอเด็กหญิงคนหนึ่งขาขวาถูกเหล็กเส้นแทงทะลุ ซึ่งมันอันตรายมากๆ ทุกคนไม่รู้ว่าควรทำยังไง แต่ว่าสิงจือช่วยเด็กเอาไว้ เขาไม่เคยบอกใครว่าทำไมเขาถึงเลิกเป็นหมอผ่าตัด และเลือกเวชศาสตร์ฟื้นฟูแทน ฉันเคยคิดว่าเขาไม่อยากทำมัน อยากอยู่เฉยๆถึงกับยอมแพ้แล้ว แต่ฉันพบว่าหลายปีถึงเขาไม่ผ่าตัด ในตู้หนังสือยังมีข้อมูลงานวิจัย คลิปผ่าตัดล่าสุด เอางี้นะ ถ้าถามว่ามีใครอยากให้เขากลับไปผ่าตัดนั่นก็คือ ตัวเขาเองนั่นแหละค่ะ คุณหลี่คะ เคยคิดไหมว่าทำไมเขาถึงเอาแต่ปฏิเสธคุณอยู่ได้อะ ไม่รู้สิ เขาไม่ใช่คนที่เห็นคนใกล้ตายแล้วไม่ช่วยแน่ คุณต้องเชื่อการตัดสินใจของเขาในฐานะหมอ การตัดสินใจของหมอเหรอ ถูกต้องค่ะ ไม่ว่าเขาจะผ่าตัดเคสนี้ไหม ฉันหวังว่าเขาจะตัดสินใจและวินิจฉัยในแบบมืออาชีพค่ะ เขาต้องคิดเผื่อคนไข้แน่ค่ะ ฉันไม่ใช่ตัวต่อรองจนกระทบการตัดสินใจของเขา นี่ไม่ใช่เพื่อสิงจือแต่เพื่อคุณและภรรยาของคุณค่ะ คุณน่าจะรู้ว่าผมไม่ได้ผ่าตัดมาหลายปีแล้ว ยิ่งการผ่าตัดยากขนาดนี้ด้วย ผมเชื่อในความสามารถคุณ ผมหวังว่าคุณจะช่วยภรรยาของผมสำหรับเรื่องการตอบแทน ผมรู้ ผมก็ช่วยคุณได้เหมือนกัน คุณดูนี่ ในฐานะหมอ การช่วยชีวิตคนเป็นหน้าที่ผมไม่เกี่ยวกับเรื่องอื่น งานของเสี่ยวเฟยเธอตัดสินใจเองได้ และผมเป็นหมอ สิ่งที่ผมจะตัดสินใจคืออาการคนไข้เท่านั้น เป็นไง อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม โซดาน้อยไปหน่อย เวลาอบก็สั้นไปด้วย อีกอย่างหน้าตาแบบเนี้ยมิชลิน3 ดาว ค่อยยังชั่วหน่อย เสี่ยวเฟย หืม คุณรู้ทุกอย่างแล้วใช่ไหม ที่จริง วันนั้นฉันเจอพี่จือจู เธอบอกฉันว่า ถ้าคนหนึ่งอยู่ในจุดตกต่ำไม่มีใครช่วยผลักดัน เขาอาจเดินออกมาไม่ได้ชั่วชีวิต ฉันคิดว่าเธอพูดถูกมากเลย แต่ฉันไม่อยากให้ตัวเองเป็นหมากที่ใช้บังคับคุณ ขอบคุณนะ แต่ว่าเสี่ยวเฟย ผมอยากลองดู พรุ่งนี้ฉันจะรอคุณตรงนี้ โอเคไหม เยื่อหุ้มปอดส่วนอกเปิดออกอีกหน่อย ครับ ค
รียมคีบ ครับ เลือดออกแล้ว หลอดเลือดแดงปอดบนซ้ายผ้าก๊อตความดันเลือดตกยังห้ามเลือดไม่ได้ ใช้เครื่องดูดอยู่ด้านข้าง ฉันเอง ครับ คุณหมอสิงห์ที่แท้คุณก็อยู่ที่นี่เอง เตรียมเย็บแผล เย็บเรียบร้อย ห้ามเลือดได้แล้ว นายทำต่อเลย ถ้าการผ่าตัดของผมสำเร็จราบรื่นก็คงดี เว่ยเจ๋อเฉิงกับสิงจือจือเก่งมากผ่าตัดสำเร็จแล้ว เอ๊ะ ทำไมคุณยังอยู่ล่ะคะ ไปกันหมดแล้ว การผ่าตัดสำเร็จแล้ว สิงจือล่ะ เขาออกไปเป็นคนแรก ฉันไม่คุยกับคุณแล้ว ห้องผู้ป่วยเร่งฉันไปก่อนนะคะ ค่ะ ผ่าตัดสำเร็จแล้ว ครั้งนี้โชคดีจริง เธอไม่ควรมานะ ๆ พวกเราเป็นเพื่อนกัน ทำไมผมจะมาหาไม่ได้ล่ะ สิงจือพูดกับใครอยู่น่ะ เหล่านี้คิดอะไรอยู่เนี่ย คุณมาได้ยังไง เมื่อวานตกลงกันแล้วไง ว่าจะผ่าตัดเป็นเพื่อนคุณ มา รีบนั่ง รู้สึกประสบความสำเร็จ รู้สึกว่าตัวเองทำเรื่องที่ยอดเยี่ยมที่สุดไหมอะฮะคุณเป็นอะไรไป ไม่มีอะไร อาจจะเหนื่อยนิดหน่อย ให้คุณยืมพิง ในที่สุดก็จบแล้ว ต่อไปพวกเราต้องดีขึ้นเรื่อยๆแน่ นี่ทำอะไรเนี่ย กลับมาแล้วเหรอ มาเร็วมาช่วยฉันดูโจทย์ข้อนี้ว่าทำยังไงหน่อยแล้ว นี่หนังสือสอบเข้ามหาลัยทั้งนั้นเลย คุณเตรียมสอบเข้ามหาลัยเหรอ ที่จริงฉันยังไม่ได้ตัดสินใจ แต่หลังจากยกเลิกสัญญา ภาพแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวก็คือ
ได้เรียนใหม่ในมหาวิทยาลัยอะแต่พอฉันอ่านหนังสือก็รู้สึกว่ายากมาก คุณว่าฉันจะทำได้ไหมอะ เย่โง่เอ้ยมีคำพูดว่าพยายามแล้วต้องพบความสำเร็จใช่ไหม ต้องดูว่าคุณมั่นใจแค่ไหน อืม คุณจะอ่านบทเรียนที่บ้านผมเหรอ ขอแจ้งแบบทางการบ้านของคุณเป็นศูนย์การกลับเข้าเรียนของฉินเฟยแล้วนะ จริงสิ หืม ฉันส่งวีแชทหาคุณทำไมตอบช้านักล่ะอาจารย์สิงห์ อาจารย์สิงห์เหรอ อืม อ๋อผมไม่ได้รับปากว่าจะเป็นครูสอนคุณนะ เต้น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 คุณลองดูว่าของขวัญชิ้นนี้จะทำให้คุณเป็นครูสอนฉันได้ไหม ใช้ได้ รู้จักติดสินบนด้วย ตอนที่ฉันอยู่ที่ร้านหนังสือเห็นปุ๊บก็ถูกใจปากกาด้ามนี้ ฉันคิดว่าอาจารย์สิงห์เป็นศัลยแพทย์ที่ผ่าตัดเก่งสุดๆ ต้องใช้ปากกาที่ดีหน่อยสิ นี่ ในเมื่อคุณรับไว้แล้วก็เป็นครูสอนพิเศษของฉันแล้วนะอ่ะเอาล่ะ อาจารย์วันนี้คุณเหนื่อยแล้ว ฉันจะไปรินชามาให้ งั้น พวกเราเริ่มกันเลย ครับ บอกฉันได้ไหม ครั้งแรกที่เจอเสี่ยวเจียคือตอนไหน ครั้งแรกเหรอ ครั้งแรก ประมาณ5 ปีก่อนมั้ง ผมกลับมาจากซูมาน เพิ่งถูกย้ายจากศัลยกรรมทรวงอก วันนั้น ผมไปส่งของที่บ้านเด็กกำพร้า เห็นเขาที่สนามบาส คุณหมอสิงห์ เอ่อ กลับดีๆ อ๋อ นะครับ ผมกลับก่อนนะครับ คุณไม่ต้องไปส่งหรอก กลับดีๆค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เล่นด้วยจริงมันเลย 3 คะแนน ผมตกใจมาก ผมแน่ใจว่าเขาก็คือเด็กที่ตายที่ซูมานไม่มีทางไปอยู่ที่หูหายได้แน่ ครั้งนั้นเขามานานแค่ไหนคะ พอผมใจเย็นลงเขาก็หายไป ตอนนั้นผมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะสภาพแวดล้อม หรือผมอารมณ์ไม่ดี ถึงได้เกิดภาพหลอน จากนั้นล่ะ จากนั้นไม่กี่เดือนเขาก็มาหาผมอีก หลังจากนั้นก็ด้วยมันกลายเป็นสัญญาณ ทุกครั้งที่ผมอารมณ์ไม่ดี หรือมีเรื่องที่คิดไม่ตก เขาจะปรากฏตัว ทุกครั้งเหรอ บอกไม่ถูกว่าครั้งไหน มันค่อยๆเกิดขึ้น ปรากฏขึ้นบ่อยๆ แต่ว่าช่วงนี้ มันถี่ขึ้นเรื่อย ฟังจากที่คุณเล่า คุณรู้ว่าเสี่ยวเจียเป็นภาพหลอนใช่ไหม ๆ ใช่ ภาพลวงตาแบบนี้ จะปรากฏและหายไป ตามสภาพอารมณ์และร่างกาย ทำไมก่อนหน้านี้ถึงไม่บอกฉัน เพราะว่า การปรากฏตัวของเสี่ยวเจียไม่ได้รบกวนผม เขาเป็นเหมือนเพื่อนผม พูดคุยกับผม ให้คำแนะนำแถมยังบ่นผมด้วย ดูแล้ว พวกคุณเข้ากันได้ดีนี่ ถือว่าใช่ การมาของเสี่ยวเจียไม่กระทบต่อชีวิตของผม แต่ถึงขั้นที่ว่า ผมหวังจะได้เห็นเขา เป็นการปลอบใจอย่างหนึ่งมั้งครับ ดูเหมือนมีแต่ใช้วิธีแบบนี้ ผมถึงจะได้เห็นเขาอีกครั้ง หลายวันก่อนคุณมาที่คลินิก อยากให้รักษาด้วยการสะกดจิต ทำไมคะ เพราะว่า เขาปรากฏตัวที่โรงพยาบาล ในห้องผ่าตัด ตอนนั้นผมอยากให้เขาหายไป
แต่เขาไม่หายไป ผมถึงได้รู้ว่าคงจะเริ่มควบคุมการปรากฏตัวของเสี่ยวเจียไม่ได้ ผมเดาว่า เขาอาจเป็นสาเหตุโรคทางจิตของผม คุณกลับไปผ่าตัดอีกครั้งเหรอคะ สิงจือจือฉันเป็นนักจิตบำบัดของคุณ ฉันอยากให้ก่อนคุณตัดสินใจเรื่องสำคัญมาปรึกษาฉันก่อน โดยเฉพาะการกลับไปผ่าตัดจะกระตุ้นให้คุณนึกถึงเรื่องอดีต พฤติกรรมคุณทะลุขีดจำกัดการแบกรับทางจิตใจแล้ว ฉันคิดว่าในตอนนี้ คุณควรอยู่ให้ห่างจากภาพที่จะกระตุ้นคุณ รวมถึงงานที่โรงพยาบาล ซึ่งอาจต้องหยุดชั่วคราว